วัสดีครับผมก๊อฟสรณ์นะครับหรือว่าอาจารย์ก๊อฟโตโยต้านครธนนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนํา Fortuner รุ่นตกแต่งพิเศษนะครับหรือว่า Fortuner รุ่นโมเดลลิสต้านะครับรุ่นนี้นะครับมีการติดตั้งชุดแต่งและมีเปลี่ยนล้อแม็กมาจากโรงงานเลยนะครับโดยรุ่นพื้นฐานที่นํามาติดตั้งก็จะเป็นรุ่น 2.4 มาตรฐานก็สามารถเลือกติดตั้งได้ทั้ง3รุ่นเลยก็คือรุ่น 2.4G ขับเคลื่อน2ล้อแล้วก็ 2.4V ขับเคลื่อน2ล้อ 2.4V ขับเคลื่อน4ล้อชุดแต่งชุดนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 57,620 บาทการรับประกันก็จะอยู่ที่3ปีหรือ 100,000 กิโลนะครับแล้วแต่ระยะใดถึงก่อนชุดแต่งชุดนี้นะครับก็จะมีตั้งแต่ตรงฝากระโปรงรถด้านบนนะครับก็จะเป็นตัวสัญลักษณ์ตัวหนังสือนะครับโมเดลลิสต้าอยู่ที่ฝากระโปรงรถแล้วก็จะมีชุดตกแต่งตรงกระจังหน้าด้วยนะครับก็จะเป็นสีดําเงาที่ติดเพิ่มขึ้นมาทําให้กระจังหน้าดูใหญ่ขึ้นแล้วก็จะมีชิ้นด้านล่างนะครับก็จะเป็นตัวสเกิร์ตด้านหน้านะก็จะเป็นสเกิร์ตขนาดใหญ่นะครับพร้อมตกแต่งด้วยแถบโครเมียมด้านข้างก็จะมีล้ออัลลอย18นิ้วดีไซน์ใหม่นะครับพร้อมดุมล้อโมเดลลิสต้าตัวสติกเกอร์นะครับด้านข้างก็จะตกแต่งเป็นตัวโมเดลลิสต้าด้านท้ายก็จะมีสเกิร์ตหลังขนาดใหญ่พร้อมกับโลโก้สัญลักษณ์โมเดลลิสต้าทั้งหมดนะครับชุดแต่งชุดนี้ก็ติดตั้งมาจากที่โรงงานเลยนะครับเวลาสั่งซื้อก็สามารถเลือกสั่งซื้อได้เลยนะครับว่าเป็นตัวโมเดลลิสต้าสำหรับ Fortuner รุ่นปรับปรุงใหม่ปีโมเดล2021เครื่องยนต์ 2.4 มาตรฐานเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับโดยที่รุ่น 2.4G ก็จะมีการปรับเปลี่ยนแอร์เป็นแอร์แบบ Dual Zone ราคาเพิ่มขึ้น 2,000 บาทแล้วก็ตัว 2.4V ก็จะมีการปรับเปลี่ยนAir Duo Zone พร้อมกับกล้องรอบคันพาโนรามิกวิวมอนิเตอร์นะครับหรือว่ากล้อง360องศาก็จะเป็นออปชันใหม่นะครับที่ติดตั้งเพิ่มมาจากโรงงานการรับประกันตัวรถปกติจะรับประกันอยู่ที่3ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรนะครับโปรโมชั่นช่วงนี้ก็เป็นการขยายการรับประกันจาก3ปี 100,000 กิโลเป็น5ปีหรือ 150,000 กิโลนะครับแล้วก็ฟรีค่าแรงก็ถึง 100,000 กิโลหรือว่า5ปีนะแล้วแต่ระยะได้ถึงก่อนส่วนฟังก์ชันที่แถมมาให้ก็คือตัว T-Connect หรือว่าระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะนะครับระบบนี้ก็ช่วยป้องกันการโจรกรรมแล้วก็ขอความช่วยเหลือ SOS แล้วก็มีการช่วยลดเบี้ยประกันภัยปีที่2นะครับหรือว่า PSYD ตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่ Toyota แถมมาให้สามารถรู้พิกัดรถเราได้ด้วยไฟไมค์คานสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าถูกใจยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ